ไม่รู้ว่าคนจะมาเอามาก่อนช่วงค่ำได้ไหมสักประมาณสักบ่าย 3อย่างเงี้ยได้ไหมตลาดตรงเลยได้โอเคเอาสักบ่าย 3ไหมสัก4 โมงเย็น4 โมงเย็นก็ได้โอเคครับครับ